เริ่มมาแล้วครับทุกคนมืดตื่นเลยนี่เชียงใหม่นะครับ อากาศก็จะประมาณนี้มืดฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองดีนะครับทุกคนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝนความชื้นเยอะระวังเป็นหวัดกันด้วยดูเอาเองละกันพายุมาแล้วนี่แค่หย่อมนะครับยังไม่ใช่พายุจริงๆพายุจริงๆก็จะเข้าประมาณสิ้นเดือนนะครับตื้อดำมาเลยครับมืดดำมาเลยไม่ได้ลง YouTube นานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆด้วยขอบคุณนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย